สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะหลังจากรับชมคลิปนี้จบแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ